มีอุทยานแห่งชาติหลายแห่งในออสเตรเลียที่เคยใช้ชื่อภาษาอังกฤษแต่ภายหลังเปลี่ยนมาเป็นภาษาถิ่นของชาวออริจินอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติแคทเธอรีนกอชเปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาตินิดมิลุกหรืออุทยานแห่งชาติเกเกอรี่เปลี่ยนเป็นอุทยานแห่งชาติจัตบาราเกเกอรี่แต่อีกไม่นานนี้ชื่อก็จะถูกเปลี่ยนอีกครั้งเป็นอุทยานแห่งชาติจัตบาราแบบเต็มตัวนอกจากชื่อเรียกที่ตั้งเพื่อให้เกียรติเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิมแล้วที่ดินในอุทยานแห่งชาติจะอยู่ภายใต้การจัดการร่วมกันระหว่างคณะกรรมการอุทยานและสัตว์ป่ากับชาวออริจินผู้ที่เคยครอบครองดินแดนออสเตรเลียมาก่อนนับพันปี